คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast ทุกคนรู้ดีแหละครับว่า LinkedIn เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มเป็นโซเชียลมีเดียที่คนทำงานใช้กันเนาะแต่ว่าตั้งแต่ผมรู้จัก LinkedIn มาจนถึงวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากครับเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเข้าแพลตฟอร์มนี้เพื่อไปหางานหรือว่าไปจ้างงานคนก็ตามนะครับแต่ว่าหลายคนในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแชร์ความรู้ในการเล่าประสบการณ์การทำงานแล้วก็สร้างตัวตนในสายอาชีพครับหรือแม้แต่จะใช้เป็นช่องทางในการหาลูกค้าใหม่ก็ได้เหมือนกันครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้รับข้อความได้รับงานได้รับการติดต่อมาจากลูกค้าผ่านทาง LinkedIn เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่ก็มันไม่ได้เกิดจากการโพสต์ขายของตรงๆครับแต่มันก็เกิดจากการที่ผมเนี่ยแชร์เรื่องราวที่ตัวเองเชี่ยวชาญแชร์ประสบการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของผมครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ส่วนตัวว่าถ้าอยากเริ่มทำคอนเทนต์บน LinkedIn ควรโพสต์อะไรแล้วก็รูปแบบไหนมันถึงจะเวิร์กครับรวมถึงจะต้องทำยังไงเพื่อจะเปลี่ยนคนอ่านโพสต์ของเราเนี่ยให้กลายเป็นลูกค้าของเราครับมาเริ่มกันก่อนว่า LinkedIn เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างเพราะถึงแม้ว่าใครๆก็สามารถใช้งาน LinkedIn ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการทำคอนเทนต์แล้วก็การสร้างโอกาสทางธุรกิจนะครับแพลตฟอร์มนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่เขาขายความรู้บริการหรือว่าความน่าเชื่อถือมากเป็นพิเศษเลยล่ะอย่างเช่นพวกฟรีแลนซ์พวกทีมคอนซัลท์ต่างๆหรือเจ้าของธุรกิจคนทำคอนเทนต์อยู่แล้วคนทำดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งอยู่แล้วรวมถึง HR ด้วยครับซึ่งเหตุผลมันก็เพราะว่าคนที่ใช้งาน LinkedIn เนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนทำงานเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนที่เขากำลังมองหาโอกาสใหม่ๆทั้งในแง่ของการจ้างงานแล้วก็ในการรับจ้างงานนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยเป็นกลุ่มที่ผมบอกมาเนี่ย LinkedIn ก็ถือว่าเป็นช่องทางที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเราสามารถทำให้เขารู้จักตัวตนของเราได้ก่อนที่จะมีการพูดคุยเรื่องงานอีกและทีนี้ทำไมการทำคอนเทนต์บน LinkedIn เนี่ยมันถึงช่วยหาลูกค้าได้อย่างที่บอกเลยครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาใน LinkedIn เนี่ยเขาก็จะมาติดตามสิ่งที่ตัวเองสนใจหรือว่ามองหาสิ่งที่ตัวเองสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ know how หรือว่าเรื่องของ connection หรืออัปเดตสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของเขานั่นเองครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คอนเทนต์ใน LinkedIn เนี่ยมีโอกาสจะถูกแชร์มากขึ้นถูกอ่านมากขึ้นแล้วก็ถูกพูดถึงถูกพูดคุยมากขึ้นนั่นเองครับรวมถึงการโพสต์บน LinkedIn เนี่ยมันยังมีข้อดีก็คือมันช่วยสร้าง personal branding ให้คนรู้จักในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือก่อนที่ลูกค้าจะติดต่อเข้ามานั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยการโพสต์ใน LinkedIn เนี่ยมันยังช่วยให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นรู้จักงานของเรามากขึ้นผ่านคอนเทนต์หรือว่าเพิ่มโอกาสในการที่คนที่สนใจจ้างงานประเภทเดียวกับที่เราทำอยู่เนี่ยเข้ามารู้จักเรามากขึ้นนั่นเองครับและอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้จาก LinkedIn เนี่ยก็คือลูกค้าหลายคนเขาไม่ได้ติดต่อทันทีหลังจากที่เห็นโพสต์ครับแต่ว่าเขาจะติดตามเราไปเรื่อยๆก่อนอ่านหลายโพสต์อ่านหลายคอนเทนต์แล้วดูวิธีคิดของเราและเมื่อวันที่แบบมีโปรเจกต์หรือว่าเขากำลังมองหาคนที่จะทำงานตรงส่วนนี้จริงๆเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเราเป็นอันดับแรกถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์ออกมาได้ดีนะครับเราเห็นข้อดีของการโพสต์ใน LinkedIn ไปแล้วเนาะทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มทำคอนเทนต์ใน LinkedIn เนี่ยเราต้องวางแผนอะไรบ้างครับตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนมอง3เรื่องนี้ก่อนอย่างแรกก็คือรู้ก่อนว่าเราอยากให้คนเนี่ยจำเราในเรื่องอะไรครับอย่างเช่นอยากให้คนจำเราในฐานะคนทำงาน SEO หรือว่าอยากให้จำในฐานะเป็นคนทำงาน Marketing ทำงานเกี่ยวกับ Finance หรือว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่อง AI อะไรเงี้ยครับไม่จำเป็นจะต้องแบบเก่งรอบด้านนะแต่ว่าควรมีแบบตัวตนหลักหรือว่าหัวข้อหลักให้คนเริ่มเชื่อมโยงได้ว่าถ้าเราทำเรื่องนี้หรือว่าถ้าเขาคิดถึงเรื่องนี้เนี่ยจะต้องคิดถึงเราก่อนอะไรประมาณนี้อย่างที่2ก็คือกำหนดกลุ่มเป้าหมายครับก็คือเราอย่าพยายามเขียนให้ทุกคนอ่านอย่าพยายามมองว่าคอนเทนต์เราเนี่ยมันแมสมากๆทุกเพศทุกวัยสามารถอ่านได้แต่ให้เลือกให้ชัดว่าเรากำลังสื่อสารกับใครอยู่อย่างเช่นเจ้าของธุรกิจหรือว่าคนทำการตลาดหรือจะเป็น HR หรือเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีเพนพอยต์หรือว่ามีความสนใจในเรื่องบางอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันครับยิ่งเราเข้าใจคนอ่านมากเท่าไหร่แล้วก็เลือกได้ถูกเนี่ยการคิดหัวข้อแล้วก็การทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นด้วยครับอย่างที่3ก็คือการวางคอนเทนต์พิลล่าครับอย่างที่บอกเลยคอนเทนต์พิลล่าเนี่ยสำคัญมากๆในทุกๆการทำคอนเทนต์ในทุกๆแวดวงเลยนะครับเพ
ราะว่าแทนที่เราจะคิดหัวข้อใหม่ทุกวันเนาะแล้วก็แบ่งหมวดหมู่คอนเทนต์ให้มันชัดเจนไว้ก่อนอย่างเช่นเราอาจจะมีคอนเทนต์พิลล่าที่เป็นความรู้เป็นประสบการณ์เป็นมุมมองหรือว่าเป็นการอัปเดตเครื่องมืออะไรเงี้ยครับพอเรามีโครงสร้างแบบเนี้ยเราจะทำคอนเทนต์แล้วก็แตกหัวข้อย่อยออกมาได้ง่ายขึ้นแล้วก็คอนเทนต์ของเราเนี่ยจะมีระบบมากขึ้นพอวางแผนเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าคอนเทนต์แบบไหนที่มันเหมาะกับ LinkedIn ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าเหมาะกับ LinkedIn เนี่ยอันดับหนึ่งก็คือการแชร์ประสบการณ์การทำงานครับคอนเทนต์ประเภทนี้เนี่ยได้รับความน่าสนใจอยู่ตลอดเพราะว่าเป็นเรื่องที่มาจากประสบการณ์จริงเนาะอย่างเช่นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากการทำงานการทำโปรเจกต์นี้หรือว่าสิ่งที่เราผิดพลาดในการทำงานหรือคำแนะนำที่อยากจะบอกคนอื่นๆที่ทำงานตรงนี้อยู่ครับคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยทำให้คนดูคนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเราอะรู้จริงคอนเทนต์ประเภทที่2ก็คือคอนเทนต์ประเภท case study ครับก็คือการนำโปรเจกต์ต่างๆแคมเปญต่างๆหรือสิ่งต่างๆที่เราทำมาเนี่ยมาวิเคราะห์ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงหรือว่ามีอินไซต์อะไรบางอย่างที่เราอยากจะนำเสนอหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้คนที่อยากจะจ้างหรือคนที่มีโอกาสจะเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาเห็นวิธีคิดแล้วก็เห็นกระบวนการทำงานของเราแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าแมทกับการทำงานของเขาไหมนั่นเองครับคอนเทนต์ประเภทที่3ก็คือคอนเทนต์ที่เป็นประเภท how to วิธีทำต่างๆเช่นวิธีทำ SEO วิธีการเขียนคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งอะไรพวกนี้ครับยิ่งคอนเทนต์พวกนี้อธิบายเป็นขั้นตอนได้ชัดเจนเท่าไหร่เนี่ยมีโอกาสที่คนจะแชร์หรือว่าเซฟไว้หรือว่ามาพูดคุยกับเราได้มากขึ้นได้ด้วยครับคอนเทนต์ประเภทที่4ก็คือการแชร์มุมมองต่างๆครับตรงนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ได้ engage ดีมากๆก็คือการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับเทรนด์หรือว่าอัปเดตต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในแวดวงของเรานะครับเป็นคอนเทนต์ที่จะทำให้มีคนเนี่ยอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นมากขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือควรมีเหตุผลแล้วก็มุมมองของตัวเองที่ชัดเจนด้วยนะครับไม่ใช่แค่แชร์ข่าวแล้วก็อธิบายความรู้สึกสั้นๆอะไรเงี้ยคอนเทนต์อย่างที่5ที่ได้รับความนิยมก็คือคอนเทนต์พวก behind the scene ครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนไม่ได้อยากเห็นผลงานสำเร็จอย่างเดียวแต่ว่าอยากรู้ด้วยว่าเบื้องหลังการทำงานตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงเราอาจจะเล่าพวกแบบ workflow วิธีคิดหรือว่าขั้นตอนการทำงานของตัวเราเองเนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้คนเนี่ยเห็นตัวตนแล้วก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเราได้มากขึ้นว่าโอเคเราทำสิ่งนี้จริงด้วยวิธีแบบนี้อะไรประมาณนี้พูดถึงเรื่องประเภทคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมไปแล้วเนี่ยเรามาดูเทคนิคในการโพสต์ LinkedIn ให้คนเนี่ยหยุดเพื่ออ่านเรากันบ้างดีกว่านะครับเทคนิคแรกก็คือการใช้ฮุกครับฮุกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าโพสต์ใน LinkedIn เนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันต่อวันเลยเราก็ควรที่จะต้องเริ่มด้วยฮุกที่สามารถหยุดคนให้อ่านต่อได้นะครับสิ่งที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยก็อย่างเช่นผมจะเริ่มต้นด้วยแบบผมคิดว่าหรือว่ามีลูกค้าถามผมมาว่าหรือว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายที่สุดอะไรประมาณนี้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้หวือหวามากนะแต่ว่าฮุกพวกนี้มันจะช่วยทำให้คนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเราหรือว่าเรากำลังเล่าเรื่องนี้ด้วยตัวของเราเองจริงๆครับเทคนิคที่2ก็คือเขียนให้อ่านง่ายครับอ่านง่ายใน LinkedIn ในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาทางการมากครับถึงมันจะเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับคนทำงานเนาะแต่สิ่งที่ควรทำก็คือใช้ย่อหน้าเนี่ยให้มันสั้นๆแล้วก็เว้นบรรทัดให้มันรู้สึกว่าอ่านแล้วสบายตารวมถึงเล่าเรื่องให้มันมีลำดับชัดเจนครับเพราะว่าการสร้างโครงสร้างให้มันอ่านง่ายมากๆเนี่ยมันก็มีโอกาสให้คนเนี่ยสามารถอ่านจนจบมากกว่าบทความที่เราเขียนแบบยาวเหยียดละเอียดยิบแต่ว่าเขียนยาวติดกันไม่มีการแบ่งให้มันแบบมีจังหวะหายใจบ้างอะไรเงี้ยเทคนิคที่3ก็คือการจบด้วยคำถามครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งที่มีในโซเชียลมีเดียหลายๆอันแล้วก็ใน LinkedIn ก็ควรจะทำด้วยอย่างเช่นเราเขียนมาเกี่ยวกับประสบการณ์อะไรเงี้ยเราก็อาจจะถามในประโยคสุดท้ายว่าเป็นคุณเนี่ยเคยเจอแบบนี้ไหมหรือว่าถ้าเป็นคุณจะเลือกวิธีไหนอะไรเงี้ยครับคำถามเล็กๆที่เราวางไว้ในคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันจะช่วยให้คนเนี่ยอยากจะมาแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนั่นเองมันมีเทคนิคมันมีสิ่งที่ควรทำไปแล้วเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ไม่ควรทำด้วยเวลาที่เราโพสต์ใน LinkedIn นะครับจากที่ผมสังเกตมันเนี่ยโพสต์ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับส่วนใหญ่มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ1โพสต์แต่เรื่องขายของ2เขียนเหมือนแบบเป็นข่าว PR อะไรเงี้ยครับ
3ก็คือไม่มีความคิดเห็นไม่มีประสบการณ์ของตัวเองเลยเหมือนแค่แบบไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามายัดลงในโพสต์4ก็คือโพสต์ไม่สม่ำเสมอ5ก็คือกังวลยอด engage มากเกินไปครับแล้วก็ขอย้อนกลับมาตรงที่โพสต์ไม่สม่ำเสมอนิดนึงครับการโพสต์หรือว่าการทำคอนเทนต์ใน LinkedIn เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องโพสต์บ่อยมากก็ได้นะครับแต่ว่าเราควรจะต้องโพสต์ให้มันสม่ำเสมอครับโดยปกติแล้วก็คิดว่าควรจะตั้งเป้าไว้ประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ครับให้มันมีแบบในแต่ละช่วงของสัปดาห์มันมีการอัปเดตครับแล้วก็มีสิ่งที่ควรทำควบคู่กันไปด้วยก็คือควรจะตอบคอมเมนต์ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาสอบถามหรือว่ามาพูดคุยครับรวมถึงควรจะไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของคนอื่นบ้างนอกจากนี้ก็ควรจะมีการสร้างคอนเนคชันสร้างเน็ตเวิร์กไปพร้อมกับการทำคอนเทนต์ครับทั้งนี้มันก็เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับคนในสายงานเดียวกันหรือคนที่มีแนวโน้มจะเป็นลูกค้ากับเราในอนาคตนั่นเองครับโดยสรุปก็คือถ้าในมุมมองของการตลาดเนี่ย LinkedIn เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่เหมาะกับการสร้างความน่าเชื่อถือมากกว่าการขายของแบบตรงๆเนาะยิ่งเราแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์หรือว่ามุมมองที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นอย่างต่อเนื่องเนี่ยคนเขาก็จะเริ่มจดจำเราได้ก็คือเป็นการสร้าง personal branding นั่นแหละแล้วเราก็จะดูเชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วก็ต่อยอดเป็นโอกาสให้คนเนี่ยอยากจะจ้างเราหรือว่านึกถึงเราเป็นอันดับแรกๆถ้าเกิดอยากจะจ้างงานนั่นเองครับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับไม่ยาวมากแต่ว่าถ้าเกิดใครลองเอาไปทำแล้วหรือว่าใครกำลังทำคอนเทนต์ใน LinkedIn อยู่เนี่ยก็มาแชร์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับยังไงก็รออ่านคอมเมนต์อยู่นะแล้วก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time ในทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอดูกันละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ